ที่ความสามารถเราจะทำได้ไม่พารถไม่ชนเลยหักหลบให้ทันอ้วกเลยหายใจดูโอเคไหวไหมและสิ่งที่ถอยหลังเข้าสอนหน้าที่คือครูจะให้เวลาคู่ละ4 นาที2 นาทีคือถามเพื่อนคนหนึ่งอีก2 นาทีคือตัดกันไปตัดกันมาโอเคนะคะถ้าพร้อมแล้วอีกคนหนึ่งเล่าให้เพื่อนฟังว่าฉันคือใครโจทย์มันยากไปไหมฉันคือใครมันมาจากไหนอะไรยังไงมันดูเวลาไม่เป็นคนคิดโหดแต่เธอแบบอยากคิดมากตั้งแต่รู้สึกไปซ่าก่อนว่าคือว่าช่วงที่ซ่าเข้ามหาลัยเนี้ยซ่าติดเพื่อนมากเพื่อนพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแม่ป่วยแล้วนั่นแหละเขาป่วยแล้วก็กลายเป็นว่าแบบไม่ได้ดูแลเขามาที่เท่าที่ควรก็กลายเป็นว่าก็ไปเที่ยวเขาก็โทรมาหาทุกเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็รับบ้างไม่รับบ้างจนวันหนึ่งเขาไม่ได้โทรมาเลยแล้วก็รู้อีกทีคือแม่เขาเสียแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบเสียใจมากที่สุดก็เลยแบบถ้าย้อนกลับไปได้ก็อยากดูแลเขาโอเคซึ่งโอเคกูเชื่อพอฟังมาปุ๊บเชื่อว่าเป็นเรื่องของเราพี่ไอยังเชื่อเรื่องของเราหัวเนี่ยกูเริ่มสับสนแล้วเนี่ยใช่โอเคพี่ไอแชร์เรื่องของตัวเองสิก็ตอนเด็กมีหมาตัวหนึ่งค่ะชื่อกระปุกค่ะแล้วก็เป็นหมาที่มากับพ่อก็คือตอนแรกเลี้ยงอยู่กับพ่อค่ะแล้วก็ต่อมาพอย้ายมาอยู่กับคุณย่าก็น้องก็มาด้วยแล้วทีนี้ด้วยความที่เราเด็กเราไม่ได้เล่นกับมันเลยก็คือออกไปอยู่กับเพื่อนไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลับบ้านมาก็คือเทอาหารให้เล่นนิดหน่อยแล้วก็เข้าห้องจนวันหนึ่งไม่มีใครสนใจคือทั้งตัวหนูด้วยทั้งตัวย่าด้วยจนวันหนึ่งแบบน้องแมงวันมันมาไข่แล้วมันก็ใช้เข้าไปในจมูกแล้วก็คือมันเป็นฝังเลยข้างในใช่แล้วก็คือแบบไม่รู้ว่าน้องป่วยก็คือจนมารู้อีกทีก็คือเห็นเป็นตัวแล้วอะค่ะก็เลยพาน้องไปโรงพยาบาลแล้วพอพาน้องไปโรงพยาบาลเสร็จแล้วปุ๊บกลับมาบ้านได้ไม่กี่วันแล้วน้องก็เสียเลยเหมือนแบบไม่ได้ใช้เวลาดูแลให้ดีๆตอนนั้นก็คือยังรู้สึกเสียใจอยู่เพราะว่าตั้งใจอยากจะเลี้ยงเขาจริงๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือไม่ได้ดูแลเบื่อนี้มันกำลังจะจางหายไปนะเพราะว่ามีใบสวรรค์นั่นก็คือใบสอบชิงทุนไปต่างประเทศนั่นหมายความว่าประตูสวรรค์มันเปิดแล้วในขณะที่เรายังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยเพิ่งมาฉุกคิดได้ว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้มีแค่ Hi Hello มันไม่ได้มีแค่นี้นี่หว่าก็เลยต้องนั่งอ่านนั่งเขียนนั่งสอบกับตัวเองทั้งวันทั้งคืนภายในเดือนนั้นทำได้เลยแล้วก็สอบได้เลยพอได้ใบนี้มาสิ่งที่มันยังไปไม่ได้เลยคือมันยังมีโซ่ของขาเลยนั่นก็คือลายเซ็นจากคุณพ่อว่าเซ็นอนุมัติให้ไปหน่อยค่ะอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนั้นก็คือคุณพ่อเซ็นแต่ว่าไม่ได้อ่านว่าอะไรเหมือนเป็นผู้ปกครองให้เซ็นนี่มันหลอกขอเซ็นให้เซ็นเหมือนแบบพ่อเซ็นให้หน่อยวันนี้มีการบ้านนี้มาเซ็นให้หน่อยเซ็นแล้วกุญแจก็ไขโดยที่แบบคนไข่ก็คือไม่รู้ว่าคนไข่ก็คือเป็นคนที่เอาไว้เองแล้วก็ไข่ให้เองโดยที่แบบโอเคเซ็นแล้วนะแล้วพอวันที่จะบินก็บอกว่าอีกอาทิตย์นึงบ๊ายบายแล้วนะคะจะไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะเขาไปเมื่อไหร่อะไรยังไงเซ็นให้แล้วนะพูดกับคำไม่ได้โอเคสุดท้ายคือไม่เข้าใครไม่ออกก็เลยต้องแบบไขกุญแจให้แล้วนะไปได้แล้วความรู้สึกผิดเราโยนไปให้เขาแล้วถ้าจะให้ฉันไปโดยไม่มีพ็อกเก็ตวันนี้ไม่ได้นะสุดท้ายก็คือให้แล้วก็คือโอเคเซ็นกุญแจบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณพ่อหนูเป็นผู้พิพากษาการเซ็นสัญญาโดยที่ไม่อ่านคืออะไรประมาทเลินเล่อหนูไม่ได้หลอกเขาหนูไม่ได้หลอกลวงหนูไม่ได้ล่อลวงเซ็นให้หน่อยหนูไม่ได้พูดเลยเซ็นให้หน่อยเขาไม่อ่านเองก็บอกเอกสารจากโรงเรียนหนูไม่ได้โกหกจากโรงเรียนก็คือนี่มันมีหลักฐานไม่ได้แล้วอย่ากลับคำไม่ได้เป็นผู้ใหญ่หนูก็กลัวพ่อจะเสียภาพลักษณ์ไม่ได้ของจริงถามจริงฮัลโหลมีอะไรอยู่ในนั้นไหมมีอะไรอยู่ในหัวอะไร
ความสามารถล้ำเลิศหนูก็ร้องเพลงก็คือประกวดร้องเพลงฉ่ำแล้วมันก็เป็นวันลอยกระทงลอยกระทงมันก็มีเทศกาลก็เลยไปร้องเพลงแล้วเสร็จปุ๊บหนูก็สัญญากับคุณแม่ใหญ่ไว้ว่าแบบเดี๋ยวหนูจะกลับไปลอยกระทงด้วยนะอะไรเงี้ยพอถึงเวลาจริงคิดว่าจะเสร็จทันไงแต่หนูเป็นไงเลทเพราะเราร้องเพลงเพราะคนอื่นเคิร์มไงร้องเพลงแบบลอยกระทงเราร้องแบบนี้เลย อย่างนี้เลยพอร้องเสร็จปุ๊บร้องแล้วนะมันเลทแล้วไงเฮ้ยเขาหลับไปแล้วมั้งเลยก็เลทแล้วก็เลยเดินเล่นซะหน่อยไปดูซุ้มโน้นซุ้มนี้ซุ้มนู้นซุ้มนี้ที่คือทุกอย่างเราคงจะเป็นแบบไฟเป็นงานเทศกาลมันก็แบบอู้หูเล่นอะไรเงี้ย เราอย่างไรให้เรื่องรู้สึกผิดกลายเป็นเรื่องดูแบบดูเขินวะดูแบบโอ้ หนูกลับบ้านปักแตกไปถึงปุ๊บเราก็คิดว่าเขาหลับไปแล้วเดี๋ยวเราเดินเบาๆเข้าบ้านดีกว่าพอเดินเข้าไปปุ๊บเขาไม่รอเขากระทุ้งเราก็แบบคุณพระก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราคิดไปเองว่าแบบว่าเขาอาจจะนอนไปแล้วมั้งหรือว่าการที่เราสัญญากับใครสักคนหนึ่งไปแล้วแบบส่งตอนนั้นอ่ะมันทำให้เรารู้สึกแย่ไปเลยว่าแบบว่าเขานั่งรอเราอยู่นะแล้วก็ถามว่าทำไมยังไม่นอนอีกอะไรเงี้ยปกติเขาเป็นคนนอนไวแล้วก็เข้าใจว่าเขานอนไปแล้วก็เลยไปเดินเที่ยวต่อแล้วเขาก็พูดว่าอ้าวก็หนูบอกว่าจะอยู่ร้านกับเพื่อนไม่ใช่หรอสุดท้ายก็ได้ลอยแหละแต่ว่าใดๆคือเรื่องราวนั้นนะวันนั้นมันก็มีข้อดีก็คือทำให้หนูเป็นคนที่รักษาคำพูดแล้วก็ไม่ชอบคนที่คำพูดมากเพราะว่าเราจำได้ดีวันนั้นว่าเรารู้สึกยังไงไปเราต้องแหนร้องเพลงอะไรอย่างงี้ป่ะเป็นการเล่าเรื่องเพื่อนได้เป็นเรื่องตัวเองจริงๆเขาโครงมีแค่เข้าโครงแต่รายละเอียดมีต้นกระจกมีเข้าโครงแต่รายละเอียดเป็นคนที่เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลยอ่ะซึ่งไม่ใช่แม่แท้ๆแต่เลี้ยงมาเหมือนแม่แท้ๆเลยแต่ว่าเราจะมีแม่จริงๆก็คือเป็นแม่เล็กไปเนี่ยเป็นแม่ใหญ่แต่แปลว่ายายใช่ไหมแม่ใหญ่แปลว่ายายเป็นย่าค่ะเป็นคุณย่าคุณยายเรียกแม่ใหญ่แม่คุณแล้วแต่คนต่างจังหวัดเขาจะเรียกกันแต่หนูก็ไม่มีไม่มียายค่ะเพราะว่ายายให้เรียกว่าย่าบอกว่าย่าดูแก่ก็เลยไม่แก่ย่ากับยายว่ามันเท่ากันความรู้สึกอะเต็มไปหมดเลยใช่เกมไม่ได้คิดมันเป็นเกมไหลดังนั้นถ้ามันสตาร์ทพร้อมคิดอ่ะมันจะสตาร์ทถ้าอยากก้าวข้ามตัวเองลองทำซ้ำวันที่ไม่ได้เจอกูก็ได้เกมเนี้ยถ้าเกิดเราลองไปเสิร์ชใน YouTube ว่า body contact เราจะเห็นแบบเราจะไปยังไงก็ได้เลยในการไหลไปอะไรแบบนี้ซึ่งมันต้องมาจากการไม่คิดเพราะถ้าอันนี้ผิดไหมมันก็จะแบบช็อตแล้วหรือว่าเฮ้ยคลำก็พอจนกว่าจะรู้สึกพอใจแต่ถ้ารู้สึกอิ่มจริงๆแล้วอ่ะก็ออกมาแบบไม่ต้องรีบคือฟีลกับทุกอย่างที่เราทำกันเอาจริงๆว่าเราเห็นอะไรในตาเขาแล้วเราอยากทำอะไรทำจะมีเขาที่อยู่เคียงข้างเราไปตลอดการทำงานนี้มองเข้าไปในตาคู่นี้ที่เคยผ่านเรื่องราวมากมายในชีวิตของเขาอยากเป็นที่รักอยากได้รับการยอมรับอยากสำเร็จมาไม่แพ้กับเราส่งความปรารถนาดีไปให้เพื่อนบอกเขาว่าหลังจากนี้เธอจะไม่เป็นไรเพราะเธอจะมีฉันอยู่ข้างเธอตลอดเห็นเด็กคนหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใน
มีตัวเสมอเราไม่ต้องกลั้นอยากมีอารมณ์อะไรออกมาปล่อยเราอยากทำอะไรอยากตอบอยากกอดอยากทำอะไรเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองทำไมเขาไม่เดินมาหาเราเขากลัวอะไรบางอย่างหรือเปล่าทำไมเขาเดินมาหาเราต้องการเราหรือเปล่าเราเองไม่ต่างจากตัวละครที่ต้องการความรักและความเข้าใจคราวนี้ทั้งสองคนจับมือกันค่ะแล้วนั่งลงหันหน้ามองกันคราวนี้นะคะครูอยากให้ฟังซ่ากับโยพูดความในใจทั้งหมดเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ให้เพื่อนฟังครูไม่ต้องได้ยินก็ได้พี่วันไม่ต้องได้ยินก็ได้แต่คุณจะพูดความต้องการความคาดหวังคุณมาอยู่ในโปรเจกต์นี้เพื่ออะไรมันสำคัญยังไงกับชีวิตของคุณคุณรู้สึกดีใจแค่ไหนที่ได้คู่กับเขาคุณกลัวอะไรคุณกลัวเขาทำเขาลำบากไหมคุณอยากให้เขาช่วยอะไรคุณหลังจากนี้ในการทำงานนี้จะมีแค่คุณสองคนที่รู้เรื่องนี้ครูไม่ต้องรู้ก็ได้เขาจะเป็นพาร์ทเนอร์ที่จะช่วยเราพูดทุกความกลัวและความต้องการของหนูออกมา หนูพกมา3 ชุดวัน เฮ้ย นี้ ตบมือได้ดี เอาวันนี้มีไปถ่ายกันเหรอ เขาต้องไปถ่ายรูปอะไรกันก็ไม่รู้ คริสต์มาสพาส คริส ตี ต์มาส เด็กยูอัพหนูรู้สึกเหมือนเดิมแต่วันแรกที่หนูเจอแบบรู้สึกอุ่นใจอยู่แล้ว แต่แค่เขินสวยอ่ะ เขาสวย หนูอยากได้หน้าเขามากเลยขอยืมมาแปะไว้สบายอันนั้นก็สร้างเรื่องแหละแต่หมายถึงเขาสวยมากเข้าใจฟิลไหมเขาสวยมาก เฮ้ยเขาเรียกว่าสร้างเรื่องเหมือนกัน ทำเรื่อง แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูจินตนาการไว้ว่าแบบเขาอะเป็นคนอบอุ่นแต่หนูก็รู้สึกว่าเขาดูเหนื่อยๆจากว่าแบบตอนที่หนูเจอเขาหนูรู้สึกว่าแววตาเขาดูเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็พยายามแบบทำเป็นว่าผมครูอะครับอย่างเงี้ยตลอดเวลาเขามีแบบไอ้กระจุ้งกระจิ้งอยู่ในใจเขาอะแต่ว่าแบบเป็นความแบบนุ่มนิ่งนุ่มนิ่มอะแต่เขาแค่แบบตั้งกำแพงไว้สูงมากแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูดีเขาดูอบอุ่นแล้วเขาก็เป็นแบบนั้นจริงๆก็เลยไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นแต่ที่เซอร์ไพรส์คือหนูมองตาเขาแล้วหนูร้องไห้ทำไมแบบเห็นหน้าแล้วอยากร้องไห้แบบเห็นแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยร้องไห้ทำไมวะแล้วพอหนูหยุดร้องแล้วพอเขาร้องแล้วหนูก็ร้องตาม มันอาจจะมาจากของบางอย่างในชีวิตเรา อาจจะใครสักคนไม่รู้เราอาจจะมีแบ็คกราวด์อะไรบางอย่างของเราแล้วก็พอได้คอนเนคกับใครจริงๆคือมองตาคนคนนี้การร้องไห้มันไม่ใช่หรือการเห็นคนคนหนึงจริงๆมันทำให้เรา ตกใจว่าแบบคงอยู่ในใจเยอะอะคงอยู่ในใจไม่ว่าจะเป็นความกดดันความอึดอัดเพราะพี่ฝ้ายแบบไม่เข้าใจเพราะพี่ฝ้ายรำคาญอยู่ใกล้จะเข้าหายังไงก็คิดเยอะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าวันเนี้ยเราอยู่ด้วยกันเราทำงานด้วยกันฝ้ายจะไว้ใจฝ้ายจะเชื่อใจ เพราะฉะนั้นพี่ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีอะไรหนูว่าพูดคำว่าพี่อยู่นี่แล้วน้องก็ร้องไห้แค่คำว่าพี่อยู่นี่ แล้วหนูก็บอกว่าพี่อยู่ตรงนี้จริงๆ ไม่ได้ไปไหน ตัวนี้ ตัว มัน ละค เป็น รเป็นแบบนี้ ตัวละครมัน ซึ่งมันคล้ายชีวิตจริง แล้วเขาเล่นจริงมาก และหนูก็เป็นเด็กแบบนั้นจริงๆที่แบบคล้ายได้อย่างเงี้ย แต่ว่ารู้ว่าเขาเป็นคนมีกำแพงสูงแล้วไม่ค่อยกล้าที่แสดงความรู้สึกตัวเองเท่าไหร่ เพราะว่าไม่รู้เขาในเรื่องของ
ในอดีตหรือเปล่าแต่ว่าเขาเป็นพี่สาวที่น่ารักกับหนูตลอดเลยถ้าหนูไม่มีเขาก็คงเคว้งเหมือนกันนั่นแหละค่ะ น้องเขาเป็นคนหัวไวมากเขามีการแก้สถานการณ์ตรงหน้าอันหนึ่งแล้วหนูแบบปกติหนูเป็นคนมีกำแพงสูงแบบสูงเลยเป็นคนที่แสดงความรู้สึกน้อยมากหนูมีกลไกการโปรเทคตัวเองในการที่ปิดเลยอะค่ะถ้าหนูว่าเรื่องนี้ค่ะหนูนึกถึงจะเศร้าอะร่างกายมันแบบออโตเมตชัดดาวน์เลยว่าไม่หนึ่งแต่ว่าหนูอะดันเล่าให้ซ่าฟังได้ในเรื่องที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่สบายใจ ซึ่งน้องอะห่างจากหนูมากแล้วปกติหนูไม่ค่อยคุยกับเด็กเลยค่ะแต่ว่าดันเรื่องที่จะคุยกับน้องเพราะว่า รู้สึกว่าน้องมีความคิดที่โตแล้วก็รู้สึกเชื่อไว้ใจน้องอะค่ะมันเป็นความรู้สึกประหลาดเหมือนกันชอบความมุ่งมั่นตั้งใจของน้องมากขนาดตัวหนูอะยังเปลี่ยนอาชีพประมาณ10 อาชีพตั้งแต่เด็กยันโตว่าอยากเป็นนู่นอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่แต่นับถือความที่น้องอะรู้ตัวเองตั้งแต่เด็กว่าหนูอยากเป็นนักแสดงแล้วน้องดันทำมันได้ดีมากๆตั้งแต่วันแรกที่น้องมาแคสติ้งเลยว่าแบบเด็กคนนี้มันมีของว่ะจริงแล้วแบบพี่วันก็บอกว่าเด็กคนนี้มันได้แล้วเป็นคนมีคาริสมาในตัวเองดีเวลาไปกินข้าวกันอย่างเงี้ยหนูไปกินข้าวกันหนูพี่วันแล้วก็มาเรซ่าไปนั่งกินข้าวกันพี่วันเรียกเขาว่าขอช้อนไอติมด้วยค่ะพนักงานหยิบมาช้อนไอติมแล้วไม่เดินไปหาพี่วันนะคะเดินไปหามาเรซ่าแล้วก็เอาช้อนมาให้น้องเลือก กูมีเรื่องจะถามป้านิดเดียวเลย ว่า ที่ไปบอกพี่เขาว่าอยากเจอทำไม ก็อยากเจอไงอยากเรียนด้วย ชอบคุณตรงไหน ก็รอยยิ้ม น่ารัก น้อยไปแล้วนิดนึง ไหนดูใหม่ดูไหมเธอเรียกไม่ถูก ฉันเรียกไม่ถูก เธอเรียกไม่ถูก เธอยกมือขึ้น ฉันยกมือขึ้นเธอเรียกไม่ถูกอีกแล้ว ฉันเรียกไม่ถูกอีกแล้ว เธอเรียกไม่ถูกอีกแล้ว ฉันไม่ถูกอีกแล้ว เธอยิ้มตลอดเลย ฉันยิ้มตลอด เธอยิ้มตลอดเลย เธอยิ้มตลอดเลย ฉันยิ้มตลอดเลย ใช่ ใช่ กูไล่อันนี้หน้าออกมาฉันยิ้มตลอดเลย กูไล่ ฉันตกใจ ฉันตกใจ ไม่โดนมาสู้โดนมาสู้แล้ว ฟ้ารักพอมาชิงทำไมตอนใส่ถุงเท้ามันบันเทิงจัง บ๊ายบาย ไปฉี่ก่อนนะคะ โอ๊ยมันดูบันเ